English on Sunday. สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง English on Sunday เรียนภาษาอังกฤษแบบสบายๆ ในวันนี้ขอเสนอเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัตว์ ตอนที่ 3 เรามาเริ่มกันเลยนะคะ B E A R bear bear แปลว่าหมี B U F F A L O buffalo buffalo แปลว่า ควาย B U T T E R F L Y butterfly butterfly แปลว่า ผีเสื้อ C A M E L camel camel แปลว่า อูฐ C R O C O D I L E crocodile crocodile แปลว่า จระเข้ D O N K E Y donkey donkey แปลว่า ลา F O X fox fox แปลว่า สุนัขจิ้งจอก K A N G A R O O kangaroo kangaroo แปลว่า จิงโจ้ S N A K E snake snake แปลว่า งู Z E B R A zebra zebra แปลว่า ม้าลาย ก่อนจากกันรบกวนเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ English on Sunday